วันนี้เรามีไขควงกระแทกนะครับ5ตัวเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับท็อปชั้นนำเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดหรือว่าแพงที่สุดในตลาดแล้วกันรายการแลบขี้โม้สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมศิโรจน์และนี่คือรายการแลบขี้โม้นะครับวันนี้เรามีไขควงกระแทกนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5ตัวนะ5ตัวเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับท็อปชั้นนำเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดหรือว่าแพงที่สุดในตลาดแล้วกันวันนี้เราอาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมด18โวลต์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะคัดมาเฉพาะตัวที่คิดว่าดีที่สุดของแต่ละค่ายแล้วกันนะแต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะครับเราลองมาดูความแตกต่างของไขควงกระแทกนะกับสว่านก่อนอาจจะมีเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับคือว่าไขควงกระแทกหน้าที่หลักนะครับก็คือการขันนะหลักการกระแทกของมันเนี่ยต่างกับสว่านกระแทกไร้สายนะแต่มันก็ไม่ได้เหมือนพวกสว่านโรตารี่นะครับกล่าวคือการกระแทกของไขควงกระแทกเนี่ยมันจะกระแทกคล้ายๆกับไขควงตอกนะท่านผู้ชมลักษณะการกระแทกเนี่ยมันก็จะเป็นกระแทกแล้วบิดกระแทกแล้วบิดนะครับเพื่อสร้าง Impact กับหัวน็อตนะทำให้หัวน็อตเนี่ยไม่รูดนะครับหลายๆคนนะครับถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะใช้สว่านในการขันได้ไหมคือผมจะพูดสั้นๆง่ายๆนะครับแบบกระชับและเข้าใจก็คือถ้าใช้สว่านยังมีโอกาสที่หัวของน็อตมีโอกาสรูดนะครับส่วนตัวไขควงกระแทกเนี้ยทำให้โอกาสของหัวน็อตรูดนะครับน้อยกว่าตัวสว่านนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับถามว่าอ้าวแล้วไขควงกระแทกเนี่ยเจาะได้หรือเปล่าผมมีตัวอย่างก็คือตัวดอกนี้นะครับถ้าจะใช้ไขควงกระแทกเจาะต้องใช้ดอกที่เป็นก้านเหลี่ยมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็การเจาะเนี่ยมันจะไม่ได้นิ่งเหมือนสว่านนะต้องทำใจไว้เลยมันจะมีระยะการสายของหัวมันนะครับเนื่องจากการตอกนะแต่ก็พอถูถ่ายได้แหละหน้าที่หลักก็คือการขันนั่นเองโอเคครับเรามาพูดถึงสิ่งที่เหมือนกันระหว่างไขควงกระแทก5ตัวนี้นะที่เหมือนกันทั้งหมดเนี่ยครับนั่นก็คือทุกตัวนะครับเป็นมอเตอร์ระบบบัสเลสหรือไร้แปลงถ่านนะครับอย่างที่2ก็คือทุกตัวนะครับสามารถปรับแรงบิดได้อย่างที่3นะครับทุกตัวมี texture ผิวสัมผัสเนี่ย2 texture นะครับขึ้นไปนะอย่างที่4นะครับทุกตัวเนี่ยใช้แบตเตอรี่ร่วมกับเครื่องมือไฟฟ้าของยี่ห้อตัวเองนะครับได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่หลังจากที่เราทราบแล้วนะครับว่าทุกตัวเนี่ยมีอะไรเหมือนกันต่อไปนี้จะเป็นอะไรที่แตกต่างกันหรือว่าฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันเด่นๆดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะ Phase 2 18 โวลต์นะครับชื่อรุ่นว่า TID 18นะท่านผู้ชมที่เห็นอย่างแรกเลยนั่นก็คือตัวนี้มีช่องใส่แม่เหล็กสามารถเก็บพวกดอกไขควงหรือดอกสว่านได้นะครับทั้ง2ข้างเลยตัวนี้จุดที่2นะครับจุดนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆเลยถ้าทุกท่านสังเกตดีๆนะครับตัวสว่านหรือเครื่องมือ Phase 2ทุกจุดที่เป็นสีเขียวนะมันจะสามารถขยับได้ครับท่านผู้ชมหรือว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็สามารถขยับได้ทุกตัวเลยนะครับซึ่งนับว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างมีไอเดียที่ดีนะครับอย่างที่3นะครับตัวของ Phase 2เองเนี่ยถึงแม้รุ่นบางรุ่นหรือว่ารุ่นที่ติดมากับสว่านตัวนี้นะครับจะไม่ได้มีระบบบลูทูธในการเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือว่าเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นนะครับแต่ว่าทุกท่านสามารถอัปเกรดด้วยแบตเตอรี่บลูทูธของ Phase 2ได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คืองานประกอบถ้าสังเกตระหว่างบอดี้ของตัวไขควงกระแทกนะครับจะสังเกตว่ารอยที่มันเป็นช่องอากาศเนี่ยน้อยมากๆเลยรอยต่อของบอดี้ของ Phase 2เนี่ยแทบจะชิดและสนิทกันมากๆนะครับแล้วตัวนี้นะครับยังทำในยุโรปนะครับซึ่งตัวนี้ทำในสาธารณรัฐเช็กนะครับก็ถือว่าเป็นไขควงกระแทกที่หรูหราตัวหนึ่งเลยแล้วกันที่ในตลาดเนี่ยยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยนิยมใช้กันนะครับสำหรับงานแบบไฟวูดเวิร์กิ่งหรือว่างานไม้ละเอียดหรือว่างานติดตั้งก็แล้วแต่นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงที่สุดนะครับในบรรดาทั้งหมดนี้เรามาต่อกันด้วยแขกรับเชิญท่านที่2นะครับนั่นก็คือมากิต้า40โวลต์นะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่นว่า TD 001G นะครับอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมหาศาลเลยแล้วกันผมต้องใช้คำนี้นะครับประเด็นแรกแล้วกันที่ผมถูกใจมากๆนั่นก็คือตัวโหมดนะครับสามารถเปลี่ยนด้วยทริกเกอร์นิ้วชี้ของผมได้มันหมายความว่าถ้าเราต้องทำงานมือเดียวนะท่านผู้ชมแล้วก็เราจับอย่างเงี้ยเราใช้นิ้วชี้เนี่ยเปลี่ยนโหมดการทำงานได้นะครับตัวนี้ข้อดีมากๆเลยโอเคจุดที่2นะที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือไฟที่ส่องออกมาด้านซ้ายและขวาอย่างนี้นะครับ
ค่อนข้างชัดเจนนะทำได้ดีจุดที่3จุดนี้เจ๋งมากๆนั่นก็คือการเปลี่ยนโหมดที่ทำได้ถึง10โหมดนะครับ10โหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งเซกชันออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะท่านผู้ชมโหมดแรกเนี่ยมี4เลเวลโหมดที่2เนี่ยมี3เลเวลและโหมดที่3ก็มี3เลเวลนะครับนั่นก็คือโหมดปกติโหมดเจาะงานไม้และโหมดขันโบว์นะครับหรือว่าหัวน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมนะท่านผู้ชมละเอียดมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้นอกจากนั้นนะครับยังไม่หมดสำหรับตัว Makita TD 001 ตัวนี้นะมันยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับในการคอนโทรลควบคุมความเร็วโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความจุแบตเตอรี่นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะใช้แบตเตอรี่ความจุเท่าใดเนี่ยค่าการหมุนหรือพลังที่ดึงออกไปใช้เนี่ยคงเดิมนะครับซึ่งถือว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทาง Makita เลยนะครับมองว่าโอ้โหตัวนี้ไฮเทคพอสมควรเลยนะตัวนี้มาถึงตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือไขควงกระแทก Impact Driver Boss นะครับ GDR 18V-200C นะครับ C ตัวสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมนั่นหมายถึง Connection หรือว่า Connector มันคือการเชื่อมต่อระหว่างไขควงกระแทกนี้เข้ากับมือถือด้วยชิปบลูทูธนะครับด้วยสัญญาณของบลูทูธตัวนี้นะแถมมากับเครื่องเลยนะครับทำให้ไขควงกระแทกตัวเนี้ยเด่นมากๆเลยนะท่านผู้ชมสำหรับบอสตัวนี้นะครับก็มีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ด้วยนะท่านผู้ชมทำให้เนี่ยมอเตอร์ของไขควงกระแทกตัวเนี้ยไหม้ยากมากนะครับเพราะว่ามันจะมีระบบเซ็นเซอร์ในการจับความร้อนแล้วก็ตัดการทำงานก่อนนะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวที่ใส่ดอกไขควงให้ตัวนี้ก็จะมีที่คล้องให้นะครับจุดเด่นๆของมันเลยน่าจะเป็นตัวแอปพลิเคชันแหละก็สามารถบอกแบตเตอรี่ได้นะแล้วก็ปรับระบบไฟส่องสว่างได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาถึงตัวต่อไปของเรานะครับ DeWalt นะครับ DCF 887นะครับท่านผู้ชมจุดแรกเลยที่ผมชอบมากๆเลยคือไฟอะไรไฟซีนอนแล้วกัน3 ดวงนะครับชัดเจนและสว่างตัวนี้ครับทำได้ตอบโจทย์ใช้แทนไฟฉายยังได้เลยครับท่านผู้ชมจุดที่2นะครับสวิตช์นะครับเป็นระบบทริกเกอร์นะจะสังเกตด้วยว่าทุกตัวนะครับเป็นระบบการกดแบบดิจิตอลนะครับคือปุ่มกดนะแต่ DeWalt เนี่ยมาแปลกฮะมาแบบปรับสวิตช์เอานะครับแล้วก็มีตัวแม่เหล็กนะครับแมกเนตตัวนี้เอาไว้ติดกับดอกไขควงช่วยในการทำงานได้ดีทีเดียวนะครับและแน่นอนครับตัวนี้ก็มากับระบบออโต้นะครับซึ่งระบบออโต้ของ DeWalt เนี่ยตั้งชื่อซะสวยงามเลยชื่อว่า Precision Drive นะครับโอเคสำหรับ DeWalt ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะมาถึงตัวสุดท้ายของเรานะครับ Milwaukee นะครับจุดแรกถ้าเราสังเกตตัวไขควงกระแทกดีๆเนี่ยตัวนี้ขนาดเล็กที่สุดในบรรดานี้นะครับจุดเด่นอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากครับโหมดก็เป็นปกตินะมีให้กัน4โหมด1 2 3แล้วก็มีโหมดออโต้อีก1โหมดนะครับจริงๆจุดเด่นมากๆเลยน่าจะเป็นเรื่องแรงบิดนะท่านผู้ชมแรงบิดสูงที่สุดถึง226นิวตันเมตรนะครับซึ่งตรงนั้นมันเป็นกระดาษนะเดี๋ยวเราจะไปวัดจริงๆว่าให้เท่ากันมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมน่าจะจบไปสำหรับรีวิวเรียงตัวต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดทดสอบของ Lab Kimo กันนะครับก่อนที่จะทดสอบเนี่ยเดี๋ยวผมดึงสเปคขึ้นมาก่อนนะสำหรับสเปคนะครับก็มีตามนี้นะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปทดสอบทุกครั้งนะครับเราจะชั่งน้ำหนักกันก่อนรอบนี้เราจะขออนุญาตชั่งน้ำหนักตัวเปล่าแล้วกันต่อไปนะครับเราจะไปวัด dimension หรือว่าระยะกว้างคูณยาวคูณสูงในตัวไหนเล็กตัวไหนใหญ่จริงๆแล้วการวัดเส้นรอบวงของด้ามจับนะครับผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นิดนึงนะเพราะว่าผมถือว่ามันเป็นเรื่องของความกระชับมือนะครับมันสามารถคอนโทรลพวกไขควงกระแทกเนี่ยได้ดีกว่าที่ด้ามจับอ้วนๆนะครับต่อไปนะครับเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าถึงความเร็วรอบนะครับ maximum โดยที่เราจะปรับไปที่โหมด4หรือว่าโหมดสูงสุดนะครับกำลังสูงสุดของแต่ละโหมดนะครับไม่ได้โหมดออโต้นะ
เราจะมาวัดแรงบิดในการขันน็อตเข้านะโดยที่ใช้เครื่องวัดนิวตันเมตรนะครับวัดดูว่าตัวไหนเนี่ยแรงบิดสูงที่สุดจะเท่ากับในเปเปอร์หรือว่าในกระดาษที่เขาเคลมมาหรือเปล่านะแต่ละยี่ห้อ1 2 31 2110ด่านต่อไปนะครับเราจะตั้งโหมดสูงสุดของไขควงกระแทกอีกครั้งนะแล้วก็ขันล้อรถที่เราได้ตั้งไว้ที่200นิวตันเมตรดูซิว่าใครจะขันเร็วที่สุดนะครับซีนต่อมานะครับเราจะใช้น็อตขนาด6นิ้วเนี่ยซึ่งมีความยาวพอสมควรขันเข้ากับไม้นะดูว่าใครจะขันเร็วที่สุดโดยจับเวลา3ครั้งนะท่านผู้ชมต่อมานะครับเราจะมาทดสอบระยะสายของหัวนะจริงๆแล้วไขควงกระแทกทุกตัวเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีมันจะมีระยะการให้ตัวได้นะครับของหัวเนื่องจากระบบการกระแทกของแต่ละตัวโอเคเดี๋ยวเราไปวัดกันดูว่าแต่ละตัวเนี่ยสายกี่มิลนะ
มิชชั่นต่อมาเนี่ยเราจะวัดความร้อนกันนะโดยที่เราจะขันสกรู20 ตัวนะครับแล้วก็วัดก่อนและหลังดูว่าความร้อนตัวไหนจะขึ้นมากน้อยเพียงไหนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาหาค่าความสว่างของไฟฉายแต่ละตัวกันว่าไฟฉายแต่ละตัวเนี่ยให้ความสว่างเท่าไหร่นะ
กันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเราก็ได้ผลสรุปมาดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาก่อนนะผลสรุปแรกนะครับน้ำหนักไม่รวมแบตเตอรี่นะมิลวอกกี้นะครับทำน้ำหนักไปได้ดีที่สุดนะครับคือ 0.826 กิโลกรัมนะต่อมาที่ขนาดที่เราวัดนะท่านผู้ชมมิลวอกกี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับซึ่งมิลวอกกี้กับบอชเนี่ยระยะความแคบของหัวนะเท่ากันคือ60มิลลิเมตรแต่ว่าตัวความสูงเนี่ยมิลวอกกี้เนี่ยเตี้ยกว่าของบอสนะครับตัวอื่นก็ตามตารางนะความถนัดของมือจับนะครับจากที่เราวัดไปแล้วเนี่ยตัว Phase 2 ครับท่านผู้ชมเส้นรอบวงอยู่เพียงแค่128มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งบางที่สุดแล้วก็ผอมที่สุดตัวเนี้ยผมลองจับดูแล้วรู้สึกว่ากระชับที่สุดด้วยนะท่านผู้ชมส่วนตัวที่เส้นรอบวงใหญ่ที่สุดเนี่ย131มิลลิเมตรเนี่ยคือมิลวอกกี้นะครับมาถึงความเร็วรอบที่เราวัดได้นะฮะความเร็วรอบแม็กซิมัมหรือว่าสูงสุดเนี่ยตัวมิลวอกกี้นะครับทำได้ดีที่สุดอีกแล้วนะคือ 3,582 รอบต่อนาทีมากิต้านะครับก็เฉียดกันเนี่ยอยู่ที่ 3,518 รอบต่อนาทีนะครับต่างกันนิดเดียวครับท่านผู้ชมมาถึงแรงบิดในการขันน็อตเข้านะตัวนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะว่าตัว Phase 2 ที่เคลมแรงบิดไว้ข้างต้นในกระดาษไว้ที่180นิวตันนะครับจะวัดออกมาได้ถึง244บวกนิวตันเมตรนะพอๆกับตัวมิลวอกกี้เลยนะแสดงว่าตัว Phase 2 เนี่ยมีทอร์กที่สูงเช่นเดียวกันนะครับมีจุดน่าสังเกตจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมไขควงของ DeWalt นะที่ทำแม็กซิมัมไปได้แค่ 170.3 นิวตันนะโดยที่แรงบิดสูงสุดของ DeWalt ที่เคลมไว้เนี่ยมีถึง205นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ครับน่าสังเกตส่วน Bosch กับ Makita นะครับก็ทำได้สูงกว่าเปเปอร์ที่เคลมไว้นะมาถึงนะครับความเร็วในการขันน็อตออกโดยที่เราตั้งไว้200นิวตันเมตรนะปรากฏว่าตัวมิลวอกกี้นะครับทรงพลังเหลือเกินครับท่านผู้ชมทำไปได้แค่ 0.23 วินาทีเท่านั้นนะโหเร็วจริงๆตัวเนี้ยโดยที่ DeWalt Bosch Makita แล้วก็ Phase 2 ทำได้พอๆกันนะนั่นก็คือ1วินาทีนะบวกลบกันนิดหน่อยนะครับก็ทำได้พอๆกันโอเคเรามาถึงหัวใจของมันนั่นก็คือความเร็วและแรงในการขันสกรูยาว6นิ้วนะเราทดสอบกันถึง3ครั้งนะครับท่านผู้ชมผลปรากฏว่ามาอีกแล้วครับค่ายแดง 4.51 วินาทีนะครับโอ้โหแรงจริงๆครับท่านผู้ชมตัวที่ตามมานั่นก็คือ Bosch นะครับ 6.09 วินาทีครับตามมาอีกนั่นก็คือ Makita คือ 6.77 วินาทีนะครับส่วน Phase 2 กับ DeWalt เนี่ยทำเวลาไปได้พอๆกันนะเราวัดค่าเฉลี่ยจากการขัน3ครั้งนะครับท่านผู้ชมมาถึงระยะการสายของดอกนะ Makita ครับทำได้ดีที่สุดเลยจะแกว่งน้อยมากๆเลยนะนั่นหมายความว่านะครับถ้าท่านใดเนี่ยอยากที่จะเอาไปเจาะด้วยเนี่ยตัวนี้น่าจะแม่นยำกว่าทุกๆตัวที่วางอยู่ในโต๊ะของผมนะครับซึ่งตัว Makita แกว่งไปได้แค่ 1.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเจาะเนี่ยถ้าจะเจาะจริงๆก็แนะนำให้ใช้สว่านดีกว่านะโอเคเรามาดูความร้อนสะสมของแต่ละตัวกันนะครับหลังจากที่เราขันสกรูไปแล้ว20รูเนี่ยตัวมิชชั่นหรือว่าด่านนี้นะ Phase 2 ทำได้ดีที่สุดเลยนะท่านผู้ชมนั่นก็คือ 7.6 องศานะครับคือระยะของความร้อนเพิ่มขึ้นมาแค่ 7.6 โดยที่ Makita 40 โวลต์ตัวนี้ตามมานะครับก็คือ 7.7 องศานะครับมีตัว DeWalt นะทำองศาเนี่ยร้อนที่สุดนะมอเตอร์เนี่ยค่อนข้างร้อนมากที่สุดนั่นก็คือ 11.4 องศานะครับตัวนี้ก็มีผลกับการใช้งานเยอะๆเหมือนกันนะครับยิ่งความร้อนสะสมเยอะเนี่ยมอเตอร์ยิ่งสึกหรอเร็วขึ้นนะครับมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมนั่นก็คือความสว่างของไฟฉายตัวนี้หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าไม่ได้สำคัญมากแต่แลบขี้โม้ของเราวันนี้ก็มาวัดด้วยหน่วยที่เป็นลักเลยแล้วกันปรากฏว่าไฟ3ดวงซีนอนของ DeWalt ตัวนี้นะครับสว่างที่สุดเลยไปถึง414ลักนะส่วนตัวรองลงมาเนี่ยก็คือ Makita นะครับตามนั้นแหละเพราะว่า Makita มีไฟ2ดวงใช่ไหมอยู่ที่246ลักนะตามลงมาอีกก็คือมิลวอกกี้นะครับถึงแม้จะมีไฟแค่ดวงเดียวนะท่านผู้ชมแต่สังเกตสว่างมากๆเลยทำไปได้ถึง220ลักนะแล้วรองลงมาก็เป็น Phase 2 และ Bosch ตามลำดับนะครับสำหรับการทดสอบที่เราทดสอบกันไปนะครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานจริงๆอาจจะใช้งานไม่ถึงแม็กซิมัมหรือว่าค่าแรงบิดสูงสุดก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมผมขอแนะนำว่าเราก็ควรที่จะใช้ให้พอดีกับงานมากกว่าที่จะไปโฟกัสที่ตัวไหนแรงตัวไหนยังไงจริงๆแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีเหตุผลของตัวมันเองนะ
บางตัวก็เทคโนโลยีสูงบางตัวก็ประสิทธิภาพสูงบางตัวก็จับถนัดมืออะไรอย่างนี้นะครับจริงๆเลือกให้เหมาะสมและสิ่งที่ตัวเองชอบดีที่สุดนะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการทดสอบไขควงกระแทกของเราในวันนี้นะครับส่วนใครที่มีคอมเมนต์หรือคำถามใดๆก็ตามนะสามารถเม้นต์มาคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ผมศิโรจน์ iToMart TV และรายการแลบขี้โม้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะแล้วก็หวังว่าจะได้ความรู้และสาระกันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้นพบกันใหม่สวัสดีครับติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งปิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ